easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. รู้สึกยังไงกับการที่ได้รางวัลนี้ครับได้ท็อปน้อมาก็รู้สึกดีใจครับไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันดีใจครับผมดีใจครับพี่รู้สึกดีใจค่ะไม่คิดว่าจะได้ผมว่ามันก็สวยไปอีกแบบนึงนะสวยกว่าแม็กแล้วแต่คนชอบอะครับคือน้ำหนักมันเบากว่าล้อแม็กพี่แล้วเวลาท้ายๆมันจะมาเร็วกว่ารอบมันมาไวกว่ารถเบาแล้วก็สวยขึ้นครับมีสีสันขึ้นมันเบาแล้วมันท้ายมันแรงกว่าร สนิยมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็หันมาใส่ล้อ17กันอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช้รถอะไรอยู่ PCX ครับ PCX ครับผมขับ PCX ค่ะใส่ครับเพราะเคยใส่อยู่ล้อ17ใส่ครับใส่ค่ะเอามาโชว์พวกเราด้วยได้ค่ะขอบคุณวงล้อดีๆจาก TDR ด้วยครับผมขอบคุณวงล้อดีๆจาก TDR ค่ะขอบคุณครับ Weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high.